ในงาน Dev Day 2025 ที่เพิ่งจบไป OpenAI ได้เปิดตัว Agent Builder เครื่องมือในการทำ Agent Workflow บน Virtual Canvas แบบลากวางเชื่อมต่อการทำงานที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้นนะครับแบบไม่ต้องเขียนโค้ดเยอะเหมือนในอดีตด้วยเช่นเดียวกันซึ่งจะกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนในการทำ AI Transformation ให้หลายองค์กรเนี่ยได้ง่ายขึ้นมากๆและอาจจะไป disrupt แพลตฟอร์ม Workflow Automation อย่าง n8n Make Zapier แล้วก็อีกหลายๆเจ้าในตลาดวันนี้เลยได้เป็นชิปจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆว่า Agent Builder คืออะไรทำไมคนทำงานต้องรู้และมีอะไรที่สามารถหยิบจับมาใช้งานได้มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับในงาน Dev Day 2025 Sam Altman ได้เปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ที่เป็นก้าวสำคัญของ OpenAI ซึ่งเป็นที่สนใจจากคนทั่วโลกเลยนะครับโดยมีรายละเอียดที่น่าสนใจดังนี้ครับ App in ChatGPT เป็นช่องทางที่ OpenAI เปิดให้ Developer สามารถสร้างแอปพลิเคชันภายใน ChatGPT ได้และให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเรียกใช้แอปเหล่านั้นเนี่ยผ่านการพิมพ์พร้อมได้เลยโดยสามารถโต้ตอบได้อย่างเป็นธรรมชาติทั้งการพิมพ์ชื่อแอปแล้วตามด้วยคำสั่งหรือแม้กระทั่งว่าจะพิมพ์พร้อมปกติลงไปก่อนนะครับแล้วก็ให้ ChatGPT เนี่ยมีการแนะนำให้ทำงานควบคู่กับแอปต่างๆไปได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งในอดีตแล้วจริงๆ ChatGPT สามารถทำงานร่วมกับโปรแกรมหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นผ่านตัว Custom GPT ได้แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องสลับเบราว์เซอร์แล้วก็ไปใช้อีกหนึ่งโปรแกรมอยู่ดีแต่การมาของแอป in ChatGPT เนี่ยเรียกได้ว่าในอนาคตเราสามารถจะได้เห็นยุคที่รวมศูนย์ทุกอย่างในการใช้เครื่องมือต่างๆผ่านการใช้ ChatGPT เนี่ยได้ในที่เดียวเลยครับโดยเมื่อนานมานี้นะครับ OpenAI ได้มีการทำงานร่วมกับพาร์ทเนอร์บางเจ้าเพื่อเปิดตัวแอปบน ChatGPT ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้แล้วด้วยยกตัวอย่างเช่น Booking.com Canva Coursera Expedia Figma Spotify หรือแม้กระทั่ง Zillow นะครับแล้วก็จะมีตามมาอีกหลายๆแอปพลิเคชันด้วยเช่นเดียวกันซึ่งในเชิงประโยชน์ต่อธุรกิจเนี่ยก็คือจะเป็นช่องทางใหม่ที่จะเข้าถึงลูกค้าผ่าน ChatGPT ได้โดยตรงเลยซึ่งปัจจุบัน ChatGPT เนี่ยมีผู้ใช้งานสัปดาห์หนึ่งประมาณ800ล้านยูเซอร์เลยซึ่งการใช้แอปพลิเคชันต่างๆบน ChatGPT ได้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องประสบการณ์ที่มันมีความไร้รอยต่อมากยิ่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องสลับแอปไปมาด้วยเช่นเดียวกันรวมไปถึงว่าทาง OpenAI เนี่ยก็จะมีแผนในการเปิดระบบสร้างรายได้และแอป Directory เพื่อโปรโมทแอปพลิเคชันต่างๆที่มีคุณภาพด้วยเช่นเดียวกันครับโคเด็กและการปฏิวัติการเขียนโค้ดถ้าใครใช้ ChatGPT เนี่ยน่าจะคุ้นตาชื่อนี้อยู่นะครับเพราะจะปรากฏอยู่ในเมนูด้านซ้ายของ ChatGPT นั่นเองครับโดยล่าสุดเนี่ยได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่และเปิดให้ใช้งานโดยทั่วไปแล้วนะครับด้วยการใช้โมเดล GPT-5 ที่ฝึกฝนมาเพื่อการเขียนโค้ดโดยเฉพาะเลยและสามารถเชื่อมต่อรวมกับเครื่องมืออื่นๆได้นะครับยกตัวอย่างเช่น Slack แล้วก็จะมี SDK ให้ Developer เนี่ยสามารถนำไปต่อยอดใน Workflow ของตนเองได้ด้วยซึ่งประโยชน์ต่อธุรกิจเนี่ย Sam Altman CEO ของ OpenAI ได้บอกไว้ว่าวิศวกรที่ OpenAI ครับสามารถทำงานได้เร็วขึ้นและเมื่อใช้โคเด็กเนี่ยก็สามารถช่วยลดข้อผิดพลาดแล้วก็เพิ่มคุณภาพของโค้ดทำให้สามารถเรียนรู้และทำงานกับโค้ดที่ไม่คุ้นเคยได้เร็วขึ้นด้วยนอกจากนี้ก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยๆอีกนะครับเช่นการเปิดตัว Sora 2 ที่สามารถสร้างวิดีโอได้สวยขึ้นสมจริงขึ้นสามารถสร้างวิดีโอหลายๆซีนแล้วนำมารวมเป็นวิดีโอเดียวที่มีเนื้อเรื่องต่อเนื่องกันคล้ายๆกับการถ่ายภาพยนตร์เลยรวมไปถึงว่า Sora 2 ก็จะมี API ให้ใช้งานแล้วด้วยแล้วก็จะมีการเปิดตัวโมเดลย่อยๆอย่าง GPT-5 Pro ที่สามารถใช้ API ได้แล้ว GPT-5 Real-Time Mini แล้วก็ GPT Image 1 Mini ด้วยเช่นเดียวกันรวมไปถึงการประกาศความร่วมมือกับ AMD เพื่อรองรับในการพัฒนา AI ในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันซึ่งหลังจากประกาศข่าวออกไปเนี่ยทำให้กราฟราคาหุ้นของ AMD เนี่ยพุ่งขึ้นสูงมากๆเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีการพูดคุยระหว่าง Sam Altman แล้วก็ Johnny Ive ซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าฝ่ายออกแบบของ Apple ด้วยนะครับบอกใบ้ถึงการพัฒนาอุปกรณ์ AI ในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆเนี่ยคือ Agent Kit ครับนี่คือไฮไลท์ที่ผมจั่วหัวเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับว่าจะกลายมาเป็นเครื่องมือที่จะทำให้องค์กรต่างๆเนี่ยสามารถทำ AI Transformation ได้ง่ายขึ้นแล้วก็อาจจะไป disrupt แพลตฟอร์ม Workflow Automation อย่าง n8n ที่เพิ่งมาดังได้เมื่อไม่นานมานี้นะครับหรือแม้กระทั่ง Make หรือว่า Zapier ก็ได้เช่นเดียวกันการมาของ n8n ที่เป็นแพลตฟอร์ม Workflow Automation แบบ low code เนี่ยเคยฮือฮาอยู่ช่วงหนึ่งเพราะในอดีตเนี่ยการจะสร้าง Workflow Automation เนี่ยถือว่ายากมากๆเลยเพราะต้องมีความซับซ้อนเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเลยแล้วก็ต้องเขียนโค้ดเป็นวางโลจิกเป็นต่อ API ไปหลายๆโปรแกรมเป็นคนที่จะทำได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องเป็น Developer เป็นส่วนใหญ่แต่ณตอนนี้เนี่ยอาจจะหมดยุคของ n8n ไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะในงาน Dev Day 2025 เนี่ย Sam Altman CEO ของ OpenAI เนี่ยได้ออกมาท้ารบในสนามนี้เรียบร้อยแล้วครับด้วยการเปิดตัว Agent Kit ซึ่งเป็นชุดเครื่องมือที่ OpenAI เนี่ยออกแบบมาเพื่อลดความซับซ้อนในการสร้าง Agent และ Workflow ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นใช้โค้ดน้อยลงด้วยนะครับเหตุผลที่ Agent Kit ของ OpenAI น่าสนใจมากๆเนี่ยก็คือการมี Agent Builder ทำให้สามารถสร้าง Agent Workflow ที่มีเหตุผลคิดได้หลายสเต็ปเป็นเรื่องง่ายขึ้นแล้วก็สามารถออกแบบ Workflow บน Virtual Canvas แบบลากวางโหนดต่
ต่างๆเนี่ยแล้วก็สามารถเชื่อมต่อเครื่องมืออื่นๆก็ดูสะดวกขึ้นมากๆเลยครับนอกจาก Agent Builder ใน Agent Kit แล้วนะครับยังมี Chat Kit ที่เป็นเครื่องมือที่จะช่วยทำให้สามารถนำระบบแชทที่ขับเคลื่อนโดย ChatGPT เนี่ยไปฝังเอาไว้ในแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ของตนเองเนี่ยได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับพร้อมทั้งสามารถปรับแต่งหน้าตาแล้วก็กระบวนการต่างๆเนี่ยได้ตามต้องการเลยครับแล้วก็ยังมี Connector Registry ที่เป็นศูนย์กลางในการทำให้แอดมินเนี่ยสามารถบริหารจัดการ Data แล้วก็เครื่องมือต่างๆที่เชื่อมต่อกับระบบภายนอกเนี่ยได้สะดวกขึ้นด้วยครับทีนี้ประโยชน์ในมุมของธุรกิจเนี่ยสิ่งแรกเลยเนี่ยแน่นอนว่าเราสามารถสร้าง workflow ได้ง่ายขึ้นมากๆแล้วนะครับไม่ต้องเสียเวลาในการทำงานสามารถทำ AI transformation ได้เร็วขึ้นด้วยแล้วก็ยังช่วยสามารถลดการทำงานซ้ำๆเนี่ยให้กลายมาเป็นงานอัตโนมัติได้ยกตัวอย่างเช่นงานด้านการตลาดด้าน customer support งานด้านบัญชีรวมไปถึงพวกงานด้าน software development แล้วก็อีกหลากหลายเรื่องที่เราสามารถจินตนาการและออกแบบได้เลยครับซึ่งลองนึกภาพตามดูนะครับว่างานเดิมที่เคยกินเวลาชีวิตวันละหลายชั่วโมงเนี่ยถ้ากลายเป็น workflow อัตโนมัติสามารถช่วยประหยัดเวลาเดือนนึงหรือว่าปีนึงเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับนอกจากนี้ OpenAI เนี่ยยังได้บอกไว้ด้วยนะครับว่ายังสามารถเชื่อมต่อเอเจนต์เนี่ยเข้ากับเครื่องมือแล้วก็ฐานข้อมูลภายในบริษัทเนี่ยได้อย่างปลอดภัยด้วยครับทีนี้การสร้างเอเจนต์ workflow เนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมีการวัดผลด้วยนะครับว่ามันทำงานได้ฉลาดแล้วก็ถูกต้องแค่ไหนทาง OpenAI เนี่ยก็ได้มีเครื่องมือที่ชื่อว่า Eval ที่ย่อมาจาก evaluation สามารถทำ test scaling เพื่อติดตามแล้วก็ให้คะแนนการทำงานของเอเจนต์ในแต่ละขั้นตอนนะครับเพื่อดูว่ามันทำงานแล้วก็ตัดสินใจได้ดีมากน้อยแค่ไหนด้วยครับรวมไปถึงการทำ automate prompt optimization ซึ่งก็จะมีระบบในการช่วยปรับปรุงคำสั่งหรือว่า prompt นะครับที่เราใช้กับเอเจนต์โดยอัตโนมัติเลยโดยการเรียนรู้จากการให้คะแนนของมนุษย์ทำให้เอเจนต์เนี่ยสามารถทำงานได้ฉลาดขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้เนี่ยที่ผมกล่าวไปใน Agent Kit ว่ามีอะไรบ้างแล้วจริงๆมันยังมีอีกยิบย่อยๆเยอะมากเลยใครที่เป็นสายลึกๆเนี่ยสามารถลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับสรุปนะครับจากงาน Dev Day 2025 ของ OpenAI เนี่ยมันทำให้เห็นภาพการทำงานในอนาคตข้างหน้าเนี่ยได้ชัดขึ้นเรื่อยๆมนุษย์เนี่ยจะสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้ง่ายด้วยพลังของ AI รวมไปถึงคนที่ทำงานเนี่ยคุณก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีทีมที่ใหญ่อีกต่อไปแล้วก็ได้นะครับแค่มีไอเดียที่ดีก็พอที่เหลือ AI เนี่ยมันจะมาช่วยทำงานให้เองครับ Agent Kit เนี่ยคือการยกระดับการสร้างเอเจนต์ไปอีกขั้นหนึ่งเลยทำให้ง่ายสำหรับทุกคนทุกระดับไม่ใช่แค่ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นเดิมทีเนี่ยมันเคยมี Assistant API ที่เคยเปิดตัวไปเมื่อนานมาแล้วนะครับเป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่ทำให้นักพัฒนาเนี่ยสามารถเรียกใช้ความสามารถต่างๆเช่นพวก Code Interpreter แล้วก็ Retrieval ผ่านการเขียนโค้ดเป็นหลักการมาของ Agent Kit เนี่ยเปรียบเสมือนกับโรงงานประกอบรถยนต์เลยนะครับที่ครอบคลุมมากกว่าโดยมีทั้งเครื่องยนต์ที่ใช้ API เดิมเป็นพื้นฐานมี Agent Builder ที่เป็นเครื่องมือช่วยออกแบบโครงสร้างมี Chat Kit ที่เปรียบเสมือนกับส่วนถังแล้วก็ดีไซน์มี Eval ที่เป็นสนามทดสอบคุณภาพทั้งหมดนี้นะครับสามารถทำให้การสร้างเอเจนต์ทาง Workflow เนี่ยเป็นเรื่องง่ายแล้วก็เป็นระบบมากขึ้นครับถ้าวันนี้คุณสามารถสร้างเอเจนต์ Workflow ในองค์กรของคุณที่สามารถทำงานแทนคนได้อัตโนมัติคุณจะใช้มันทำอะไรครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับท่านไหนหรือองค์กรไหนที่อยากให้พนักงานสามารถใช้งานตัว ChatGPT Google Gemini แล้วก็ GenAI ตัวอื่นๆมาช่วยในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมมีเปิดคอร์สอบรมอยู่นะครับชื่อหลักสูตรว่า GenAI for Business เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สำรองที่นั่งกันได้นะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ